ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้ถนนหลายสายในหมู่บ้านถูกดินสไลด์ปิดขวางการสัญจรแทบเป็นไปไม่ได้หลายครอบครัวถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์สายน้ำสีขุ่นไหลเชี่ยวพัดพาเอาสะพานไม้และทางเดินชั่วคราวหายไปเหลือเพียงซากไม้ลอยเกยริมตลิ่งและเศษซากขวางทางผู้คนในพื้นที่ต่างหวาดหวั่นไม่รู้เมื่อใดจึงจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกแจ็คทุนมีชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวใส่หมวกนิรภัยสีขาวเด่นกลางฝูงคนงานกางเกงยีนส์ขาลุยที่เปื้อนโคลนเปียกเดินลุยน้ำอยู่ริมลำธารเขายืนกำกับทีมก่อสร้างชั่วคราวที่กำลังเร่งมือขนส่งสิ่งของจำเป็นข้ามฟากให้ชาวบ้านที่ติดอยู่ฝั่งตรงข้ามสะพานไม้ที่เชื่อม2 หมู่บ้านถูกกระแสน้ำพัดหายไปตั้งแต่เมื่อคืนเขากับทีมจึงต้องหาวิธีช่วยเหลือทันทีระบบรอกและลวดสลิงถูกขึงระหว่าง2 ฝั่งแม่น้ำข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มและยาถูกบรรจุใส่ถุงแล้วเกี่ยวกับห่วงเหล็กส่งข้ามไปอย่างระมัดระวังทีมงานอีกฝั่งคอยรับของกระจายสู่แต่ละหลังคาเรือนเสียงเรียกชื่อดังไปทั่วทั้ง2 ฝากไม่มีใครบ่นไม่มีใครหยุดทุกคนต่างรู้ว่าขณะนี้กำลังทำในสิ่งที่จำเป็นและมีความหมายที่สุดแจ็คใช้จับวิทยุสื่อสารไว้แน่นอัปเดตสถานการณ์ทุกระยะน้ำยังเชี่ยวแผนซ่อมสะพานต้องเลื่อนไปก่อนเขาออกคำสั่งให้ทีมเดินทางเข้าสำรวจหมู่บ้านที่อยู่ลึกกว่าเพื่อวางแผนการอพยพในกรณีที่ฝนยังไม่หยุดขณะกำลังวุ่นอยู่กับงานโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อก็สั่นเขาหยิบขึ้นมาดูเป็นสายจากแม่เสียงปลายสายฟังแผ่วเบากว่าปกติแม่บ่นว่าเวียนหัวปวดหัวหลายวันเพราะอากาศเปลี่ยนแจ็คชุนขมวดคิ้วทันทีถามด้วยน้ำเสียงอ่อนลงแม่กินยาแล้วหรือยังแม่กินข้าวหรือยังแม่ตอบว่าเพิ่งกินยาไปยังรู้สึกอ่อนเพลียนิดหน่อยเขาจึงพูดปลอบแม่พักก่อนนะวันนี้ผมคงกลับดึกแม่ไม่ต้องรอผมจัดการงานที่นี่ให้เสร็จจะรีบกลับหลังวางสายเขายืนนิ่งอยู่พักหนึ่งใต้สายฝนหัวใจหนักอึ้งแม้หน้าที่การงานจะดึงเขาไว้อยู่ตรงนี้แต่ความกังวลถึงแม่ก็ยังฝังอยู่ในใจลมหนาวพัดแรงเสื้อกันฝนเปียกแนบเนื้อแจ็คทุนกำหมวกนิรภัยแน่นแล้วเดินกลับเข้าแนวปฏิบัติงานแววตาจากฝั่งตรงข้ามที่มองมาด้วยความหวังทำให้เขาไม่อาจหยุดแม้เพียงเสี้ยวนาทีเขารู้ดีว่าตอนนี้การมีอยู่ของเขาคือสิ่งที่หลายชีวิตกำลังรอคอยท่ามกลางวันที่ฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดทียูเทียนยังคงยืนหยัดอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่เก่ากลางป่าเธอซ่อมหลังคาด้วยผ้าใบเก่าที่เก็บได้ใช้เชือกผูกแน่นกับลำไม้ไผ่เพื่อกันลมพัดปลิวรอบตัวเต็มไปด้วยโคลนลื่นและต้นไม้ที่หักโค่นจากพายุแต่เธอยังคงก้มหน้าก้มตาทำต่อแก้ทีละมุมเปลี่ยนทีละใบไม้เพื่อไม่ให้ฝนสาดเข้าในเธอไม่ต้องการกลับไปบ้านของแจ็คทุนแม้ในใจจะซาบซึ้งกับความเมตตาของเขาและแม่ของเขาเสมอมาเธอยังจำสายตาอ่อนโยนของแม่เขาได้ดีมื้ออาหารอุ่นๆในครอบครัวและการดูแลที่ไม่ต้องพูดให้มากแต่ลึกซึ้งเสมอทว่าทูเทียนก็ไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นภาระของคนที่เธอรักอีกเธอรู้ดีว่าเชนและแม่สามีเก่าไม่มีวันปล่อยเธอไปง่ายๆและถ้าเธอกลับไปอยู่กับแจ็คอีกครั้งคนเหล่านั้นจะต้องตามไปสร้างเรื่องไม่จบเธอไม่อยากให้คนดีๆต้องเดือดร้อนเพราะตัวเองเธอกำลังรอผู้ใหญ่บ้านดำเนินเรื่องหย่าร้างใบคำร้องได้ส่งไปแล้วตอนนี้เหลือแค่รอศาลอำเภอพิจารณาทุกวันเธอบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งขึ้นต้องมีชีวิตให้ได้แม้จะต้องอยู่ท่ามกลางความโหดร้ายก็ตามบ่ายวันนั้นขณะที่ทูเทียนกำลังพับผ้าใบที่หลุดลุยจากลมแรงตรงริมชายคาเธอก็เห็นเงาของใครบางคนเดินเข้ามาชายสวมหมวกนิรภัยสีขาวตัวเปียกโชกเพราะฝนมันคือแจ็คทุนเขายืนอยู่ตรงนั้นสายตาเต็มไปด้วยความห่วงใยเธอจะอยู่ในกระท่อมโทรมๆนี้ไปตลอดจริงๆหรอถ้ามีอะไรเกิดขึ้นใครจะดูแลเธอทูเทียนชะงักมือจับเชือกแน่นขึ้นฉันอยู่ได้ไม่เป็นไรฉันแค่อยากอยู่เงียบๆตรงนี้รอเรื่องอยากจัดการให้เสร็จก่อนฉันไม่กล้ากลับไปบ้านพี่ฉันรู้สึกเป็นหนี้แม่พี่มากเกินไปแจ็คทุนมองเธอเงียบๆอยู่นานก่อนพยักหน้าได้ฉันจะไม่บังคับแต่ถ้าเธอจะอยู่ที่นี่จริงๆอย่างน้อยก็ต้องมีของที่ทำให้เธออยู่ได้เขาเดินกลับไปที่รถแล้วหยิบของหลายอย่างกลับมาผ้าใบใหม่ขนาดใหญ่ชุดหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์น้ำดื่มอาหารแห้งไก่ต้มและไส้กรอกหลายชิ้นทิวเทียนมองของพวกนั้นด้วยตาแดงๆความรู้สึกอ่อนไหวท่วมท้นขึ้นมาทันทีแจ็คทุนไม่พูดอะไรเขาช่วยเธอซ่อมหลังคาใหม่เปลี่ยนผ้าใบเก่าที่รั่วติดไฟฉายที่ฝาไม้ไผ่
ให้มีแสงในตอนกลางคืนทุกอย่างเงียบสงบไม่มีคำพูดหวานใดๆมีแต่การกระทำที่หนักแน่นและจริงใจเมื่อทุกอย่างเสร็จเขาหันมายิ้มบางๆฉันเคารพการตัดสินใจของเธอแต่จำไว้นะถ้าเมื่อไรเหนื่อยหรืออยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆแค่โทรมาฉันยังอยู่ตรงนี้ทูเทียนพยักหน้าช้าๆในความเงียบงันของป่าและเสียงฝนพรำการมีเขาอยู่ตรงนี้อย่างเงียบๆและมั่นคงคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้ว่าอย่างน้อยเธอก็ยังไม่ได้โดดเดี่ยวไปเสียหมดเมื่อฟ้ามืดสนิทป่าเงียบสงบมีเพียงเสียงแมลงกลางคืนแว่วดังใต้แนวไม้ที่ยังเปียกฝนกระท่อมเล็กของทูเทียนสว่างสีว่าด้วยแสงไฟจากหลอดพลังงานที่แจ็คนำมามุงเตาไฟไหม้เล็กๆมีเธอนั่งเป่าไฟใบหน้าแดงละเรื่อเพราะควันแต่แววตายยังคงแน่วแน่แจ็คนั่งอยู่ข้างๆมือเสียบไส้กรอกลงบนไม้ไผ่เตรียมอาหารมื้อค่ำง่ายๆท่ามกลางความเงียบของขุนเขาวางไม้เสียบลงบนเตาถ่านแล้วหยิบไก่ตั้มห่อใบตองที่นำมาจากบ้านค่อยๆทาน้ำผึ้งลงบนหนังให้ทั่วกลิ่นเนื้อย่างหอมกรุ่นอบอวลไปทั่วทั้งสองหัวเราะเบาๆกับบรรยากาศที่อบอุ่นและแสนธรรมดาแต่นานแค่ไหนแล้วทูเทียนถึงได้รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างๆมีไฟมีเสียงคุยมีคนที่อยู่ด้วยโดยไม่รู้สึกต้องเก็บซ่อนอะไรแจ็คนั่งตรงข้ามแสงไฟวับแวมสะท้อนบนใบหน้าของเขาไม่พูดมากเพียงนั่งฟังอย่างเงียบๆจากนั้นจึงเริ่มเล่าเรื่องในอดีตช่วงเวลาที่เขาเริ่มต้นทำงานโดนปฏิเสธถูกดูแคลนเพราะไม่มีวุฒิการศึกษาดีเคยนอนในไซต์ก่อสร้างกินบะหมี่ซองอยู่หลายสัปดาห์แต่มันคือบทเรียนที่สอนให้เขาเข้มแข็งและเห็นคุณค่าในคนตัวเล็กที่สังคมมองข้ามเขาหันไปมองทูเทียนด้วยสายตาแน่วแน่ถ้าหลังจากนี้เธออยากทำงานอะไรฉันจัดให้ได้งานเบาๆที่เธอถนัดไม่ใช่เพราะสงสารแต่เพราะฉันเชื่อว่าเธอควรได้มีชีวิตที่มั่นคงกว่านี้ทูเทียนสายหน้าเบาๆเสียงเธออ่อนโยนแต่ชัดเจนขอบคุณค่ะแต่ฉันอยากไปขายของที่ตลาดเองฉันไม่อยากพึ่งใครอีกแล้วฉันต้องหัดดูแลตัวเองแจ็คพยักหน้าเขาเคารพในการเลือกของเธอแต่จำไว้นะบางทีความเข้มแข็งก็ไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวถ้าเหนื่อยขอให้เธอยอมให้ใครสักคนได้อยู่ข้างๆหลังจากกินเสร็จทูเทียนเก็บครัวอย่างเป็นระเบียบห่ออาหารเหลือเก็บไว้แจ็คลุกขึ้นเตรียมกลับแต่เพียงไม่กี่ก้าวเขาก็หยุดเดินกลับมาปูเสื้อคลุมบนแคไม้พิงเสาหยิบหนังสือจากกระเป๋าแล้วนั่งอ่านเงียบๆใต้แสงจันทร์ทิยุเทียนมองเขายิ้มบางๆทำไมยังไม่กลับล่ะเขาไม่เงยหน้าตอบเบาๆไม่สบายใจเธอหลับเถอะฉันอ่านหนังสืออีกนิดแล้วจะกลับไม่นานทิยุเทียนหลับไปอย่างสงบใบหน้าผ่อนคลายไม่ตึงเครียดเหมือนทุกวันแจ็คมองเธอผ่านแสงสลัวถอนหายใจเบาๆเขารู้ดีว่าเธอไม่ต้องการใครมาช่วยเหลือแต่ต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆและหากเขาทำได้เขาก็ยินดีจะเป็นคนนั้นเสมอแสงแดดอ่อนยามเช้าทะลุผ่านช่องใบไม้ส่องลงกระท่อมไม้ไผ่กลางป่าอย่างเงียบงันทูเทียนลืมตาตื่นแต่สิ่งแรกที่เธอเห็นกลับทำให้เธอแปลกใจซีโอแจ็คยังนั่งหลับพิงฝาผนังอยู่ที่เดิมเธอค่อยๆหยิบเสื้อคลุมขึ้นมาคลุมไหล่เขาเบาๆเพื่อให้เขาไม่หนาวแจ็คสะดุ้งตื่นขึ้นขยี้ตาด้วยความงุนงงก่อนจะยิ้มเขินเมื่อคืนตั้งใจจะนั่งพักแป๊บเดียวไม่คิดว่าจะเผลอหลับทูเทียนยื่นแก้วน้ำอุ่นให้เขาสีหน้าอ่อนโยนพี่กลับบ้านเถอะที่นี่มันหนาวหนูชินแล้วแต่พี่อยู่แบบนี้เดี๋ยวไม่สบายแจ็คมองรอบๆกระท่อมด้วยความลังเลที่พักเล็กๆกลางป่าหลังคามุงชั่วคราวผนังบางจนลมพัดลอดได้ทุกทิศเขารู้สึกไม่สบายใจแต่ก็พยักหน้าอย่างน้อยในตอนนี้เขารู้ว่าเธอยังไม่พร้อมให้ใครอยู่ข้างๆตลอดเวลาก่อนจะลุกขึ้นเขาหันมาถามวันนี้พี่ต้องไปไซต์งานตรวจพื้นที่ที่ดินสไลด์เธออยากไปด้วยไหมออกไปข้างนอกบ้างก็ดีเผื่อจะรู้สึกดีขึ้นตู้เทียนลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าเธอเองก็อยากรู้ว่าแจ็คทำอะไรและในใจลึกๆก็อยากหนีออกจากมุมเดิมของป่าสักพักทั้งสองขึ้นรถไปยังเขตก่อสร้างฝนที่ตกติดต่อกันทำให้ดินถล่มลงมาเกือบถึงถนนแจ็คต้องลงพื้นที่พร้อมทีมวิศวกรตรวจทุกจุดเสี่ยงสั่งคนงานขึงผ้าใบกันฝน
ติดตั้งรั้วกันภัยและป้ายเตือนรอบพื้นที่อันตรายด้านทูเทียนได้รับมอบหมายจากพี่เฮืองวิศวกรหญิงประจำทีมให้ช่วยงานเล็กๆเช่นตรวจนับอุปกรณ์เรียงของในคลังและจัดมุมพักของคนงานแม้งานจะไม่ยากแต่ก็ทำให้เธอรู้สึกมีส่วนร่วมไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ให้ยืนพี่หิวตอนแรกดูไม่ค่อยใส่ใจแต่พอเห็นทูเทียนขยันไม่เกี่ยงเปื้อนไม่บ่นเรื่องเหนื่อยเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนท่าทีแม้จะยังไม่ได้ยิ้มแต่ก็ไม่แสดงอาการไม่พอใจเหมือนตอนแรกช่วงเที่ยงแจ็คไปตรวจไซบ้านพักบนเนินเขาซึ่งเป็นโครงการที่ใกล้จะเสร็จตัวบ้านสีขาวตั้งตระหง่านอยู่ริมเชิงเขาคนงานกำลังปูกระเบื้องทาสีและตกแต่งภายในแจ็คตรวจดูงานทุกจุดด้วยความละเอียดเมื่อเห็นทุกอย่างเป็นไปตามแผนเขาก็ยิ้มพอใจพอตกเย็นขณะเตรียมตัวกลับเขามองหาทูเทียนแล้วเห็นเธอนั่งเช็ดถังสีอย่างตั้งใจใบหน้าของเธอดูสดใสกว่าตอนเช้าอย่างเห็นได้ชัดและในขณะนั้นเองแจ็คก็เข้าใจว่าความเข้มแข็งเงียบๆของเธอนั่นแหละที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องปกป้องเธอให้ถึงที่สุดยามเย็นที่แสงแดดเพิ่งลับขอบฟ้าแจ็คกำลังตรวจสอบความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นรายสายคือแม่ของเขาเสียงเธอฟังอ่อนแรงบอกว่ามีอาการเวียนหัวและปวดศีรษะมาทั้งวันเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงแจ็คหน้าเคร่งทันทีรีบจัดการงานที่เหลือแล้วขับรถพาทูเทียนและพี่หวงกลับบ้านทันทีพอถึงหน้าบ้านแจ็คก็เรียกเสียงดังแม่ครับผมกลับมาแล้วพี่หือวิ่งขึ้นห้องไปก่อนช่วยพยุงแม่ให้นั่งแล้วหายาให้ทูเทียนเดินตามขึ้นไปพร้อมน้ำอุ่น1 แก้วนั่งลงข้างเตียงถามไถ่อย่างอ่อนโยนคุณป้ารู้สึกดีขึ้นหรือยังคะแม่ของแจ็คยิ้มอ่อนแรงตอบเบาๆดีขึ้นจ้ะคงเป็นแค่หวัดธรรมดาป้าเจอแบบนี้บ่อยแล้วไม่ต้องห่วงนะลูกทูเทียนยังคงนั่งข้างเตียงจับมือนิ่มๆของแม่เขาไว้สายตาเธอเปลี่ยนไปด้วยความห่วงใยทั้งสองพูดคุยกันเบาๆตั้งแต่เรื่องสภาพอากาศงานที่ไซต์ไปจนถึงเรื่องราวในอดีตที่ทูเทียนเคยผ่านมาแม่ของแจ็คลูบมือเธอเบาๆพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นชีวิตใครๆก็มีช่วงลำบากสำคัญคืออย่าปล่อยให้อดีตพันธนาการเราไว้หนูเป็นคนดีแค่มีใจที่ซื่อสัตย์สักวันคนก็จะเห็นค่าแจ็คนั่งฟังอยู่ข้างๆเงียบๆแววตาเขามองทูเทียนอย่างอ่อนโยนพอแม่เขาล้มตัวลงพักแจ็คก็ชวนทูเทียนออกมาด้านนอกเขาหยิบกระดาษจากแฟ้มงานออกมาแสดงผังที่ดินเล็กๆใกล้ตลาดและถนนใหญ่เขาพูดเบาๆว่าเขากำลังมองหาที่ดินตรงเชิงเขาไว้หากเธออยากเริ่มต้นใหม่ก็สามารถเปิดร้านเล็กๆขายของได้เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่าอีกต่อไปและไม่ต้องเกรงใจที่จะกลับมาอยู่กับเขาทูเทียนฟังและซาบซึ้งใจแต่เธอก็ยังปฏิเสธอย่างสุภาพหนูขอบคุณพี่กับคุณป้ามากนะคะแต่หนูยังกลัวสายตาคนอื่นหนูอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแบบที่เป็นอยู่แค่ดูแลตัวเองให้รอดก็พอแล้วค่ะมื้อค่ำคืนนั้นบรรยากาศในบ้านอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะอาหารง่ายๆอย่างโจ๊กและข้าวสวยร้อนๆทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่นแม่ของแจ็คชมว่าอาหารวันนี้อร่อยและหันไปยิ้มให้ทูเทียนกับพี่ฮิวงวันนี้ทั้งสองคนช่วยกันดีมากไม่แพ้พ่อครัวเลยนะพี่ฮิวงยิ้มรับอย่างฝืนๆสายตาของเธอยังไม่อาจซ่อนความไม่พอใจที่เห็นแจ็คสนิทกับทูเทียนก่อนหน้านั้นเธอแอบลากทูเทียนออกไปที่ครัวพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังฉันพูดตรงๆเลยนะเธอควรอยู่ห่างจากแจ็คไว้เขากับเธอมันอยู่คนละโลกทูเทียนไม่ตอบเธอแค่ก้มศีรษะเบาๆเพราะเธอรู้ดีว่าเธอเป็นใครและเธอควรยืนอยู่ตรงไหนแม้จะเจอคำพูดเสียดแทงแม้จะรู้ว่ายังมีคนไม่ยอมรับแต่ค่ำคืนนี้เธอก็ยังได้สัมผัสกับมื้ออาหารที่มีคนห่วงใยจริงใจความอบอุ่นที่ไม่ต้องแลกด้วยอะไรและแค่นั้นสำหรับเธอมันก็เพียงพอแล้ว tay gối với cô, người từng hứa hẹn bao điều, giờ đây lại lạnh lùng, đứng nhìn, không một chút do dự. Cô đã không còn là gì trong ánh mắt của anh ta. Nỗi đau không chỉ dừng lại ở những lời miệt thị khi mẹ chồng lớn tiếng đuổi cô ra khỏi nhà. Tử Tiên gần như quỵ xuống. Cô không biết mình đã làm gì sai, ngoài việc sinh ra trong một số phận bất hạnh. Ngày cô về nhà chồng, cô cũng từng e thẹn bước qua bậc cửa này, mang theo bao mơ ước về một mái ấm. Nhưng hôm nay cũng chính bậc cửa đó, cô phải dời đi trong tủi nhục, trong sự lạnh lùng của người chồng, trong ánh mắt khinh bỉ của cả gia đình chồng. Cô muốn phản kháng, muốn hỏi Chiến rằng anh ta còn chút tình nghĩa nào dành cho cô không. Nhưng rồi cô nhận ra điều đó chẳng còn quan trọng nữa. Cô chỉ là một món đồ bị vứt bỏ, bị thay thế bởi một người khác.
Tiểu Tiên bước ra khỏi căn nhà từng là tổ ấm của mình.